ประเทศนิวซีแลนด์เป็นประเทศที่ประกอบไปด้วยเกาะขนาดใหญ่2เกาะคือเกาะเหนือและเกาะใต้รวมถึงเกาะเล็กๆอีกจำนวนหนึ่งด้วยโดยตั้งอยู่ในมหาสมุทรแปซิฟิกใกล้กับประเทศออสเตรเลียด้วยเหตุที่ประเทศนิวซีแลนด์ตั้งอยู่บนรอยต่อระหว่างแผ่นเปลือกโลกออสเตรเลียกับแผ่นเปลือกโลกแปซิฟิกจึงทำให้เกิดเหตุการณ์ทางธรณีวิทยาที่รุนแรงขึ้นเช่นแผ่นดินไหวภูเขาไฟระเบิดและดินถล่มเนื่องจากแผ่นเปลือกโลกทั้งสองมีการเคลื่อนไหวและชนกันอย่างต่อเนื่องแต่กระนั้นก็ทำให้เกิดความหลากหลายทางภูมิประเทศขึ้นซึ่งบางแห่งก็มีทิวทัศน์ที่สวยงามและกลายเป็นแหล่งท่องเที่ยวของประเทศนี้ไปโดยเฉพาะการเกิดขึ้นของหินรูปทรงแปลกๆซึ่งวันนี้อับดุลเททูบจะพาไปชมหินเหล่านั้นกันครับงานวิจัยหลายฉบับชี้ให้เห็นว่าการบริโภคโอเมก้า 3 เพื่อเสริมสร้างการทำงานของสมองและความจำต้องใช้เวลาต่อเนื่อง 4-24 สัปดาห์หรือประมาณ 1-6 เดือนเพื่อให้ร่างกายมีระดับ DHA และ EPA ที่เพียงพอต่อการเห็นผลลัพธ์ที่ชัดเจนดังนั้นการเลือกผลิตภัณฑ์คุณภาพสูงเพื่อการดูแลระยะยาวอย่างโอเมก้า 3 คุณภาพสูงจากนอร์เวย์ Clarity Omega 3 Norway Ultra Astaxanthin จึงเป็นหัวใจสำคัญและเป็นผลิตภัณฑ์ที่ผมไว้ใจครับศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมหรือสั่งซื้อได้ที่ clarity.asia/abdul-puzzle หรือคลิกลิงก์ใต้คลิปได้เลยครับ1. หาดทรายไข่ไดโนเสาร์ชายหาดแห่งนี้มีชื่อว่าชายหาดโคเอโคเฮตั้งอยู่ระหว่างเมืองโมเอรากิกับแฮมเดนโดยสิ่งที่โดดเด่นบนชายหาดแห่งนี้ก็คือหมู่หินทรงกลมที่มีลักษณะคล้ายกับไข่ของไดโนเสาร์โดยหินแต่ละก้อนมีลักษณะที่ค่อนข้างกลมมีเส้นผ่าศูนย์กลางประมาณ 0.5 ถึง 2.2 เมตรซึ่งมีชื่อเรียกว่ากลุ่มหินยักษ์โมรากิบางก้อนก็มีรอยแตกออกกว้างจนมีลักษณะคล้ายกับไข่ของไดโนเสาร์ที่ฟักแล้วกลุ่มหินเหล่านี้ถูกสายลมและคลื่นกัดกร่อนมานานถึง65ถึง135ล้านปีก่อนจนกระทั่งมีสภาพเช่นนี้และเมื่อนักวิทยาศาสตร์ทำการวิเคราะห์กลุ่มหินเหล่านี้อย่างละเอียดแล้วก็พบว่ามันมีส่วนประกอบของโคลนตะกอนดินละเอียดและดินเหนียวซึ่งยึดเกาะกันไว้ด้วยแคลไซต์ส่วนตามตำนานของชาวเมารีที่เป็นชนเผ่าพื้นเมืองของนิวซีแลนด์นั้นเล่าเอาไว้ว่ากลุ่มหินเหล่านี้คือน้ำเต้าที่ถูกซัดมาเกยตื้นจากเรือแคนูอาไรเทอูที่ล่มลงสู่ก้นทะเลเมื่อหลายร้อยปีก่อน 2. กลุ่มหินแอปเปิลผ่าซีกกลุ่มหินรูปทรงเหมือนแอปเปิลผ่าซีกนี้อยู่ในเขตอุทยานแห่งชาติอาเบลทัสมันอ่าวทัสมันที่อยู่ทางตอนเหนือของเกาะใต้กลุ่มหินนี้เป็นหินแกรนิตที่มีอายุเก่าแก่ตั้งแต่ยุคครีเทเซียสส่วนสาเหตุที่มันแยกออกเป็น2ซีกนั้นเกิดขึ้นเพราะน้ำที่ซึมอยู่ภายในรอยแตกร้าวของหินมีการแข็งตัวและขยายตัวมาตั้งแต่ในช่วงยุคน้ำแข็งทำให้หินทั้งสองด้านค่อยๆแยกตัวออกจากกันจนกระทั่งมีสภาพดังเช่นในปัจจุบันนี้ส่วนในตำนานของชาวเมารีนั้นเล่าเอาไว้ว่ากลุ่มหินแอปเปิลผ่าซีกนี้เกิดจากการที่เทพเจ้า2 องค์พยายามที่จะทำลายหินก้อนนี้กลุ่มหินแอปเปิลผ่าซีกอยู่ใกล้กับชายฝั่งประมาณ50 เมตรซึ่งถือว่าอยู่ในเขตที่เป็นน้ำตื้นดังนั้นเมื่อถึงช่วงเวลาที่น้ำลงจึงสามารถเดินลุยน้ำไปชมกลุ่มหินนี้ได้ในระยะใกล้นักท่องเที่ยวจึงนิยมไปเยี่ยมชมเป็นจำนวนมาก 3. หินสิงโตหินสิงโตตั้งอยู่บนชายหาดปีฮาซึ่งอยู่ทางด้านตะวันตกของเมืองโอ๊กแลนด์เกาะเหนือโดยเมื่อ16ล้านปีก่อนนั้นหินสิงโตเคยเป็นภูเขาไฟอันทรงพลังแต่ในตอนนี้ได้หมดพลังไปแล้วการเวลาสายลมและกระแสน้ำได้กัดกร่อนให้ส่วนปล่องของภูเขาไฟลูกนี้ขาดออกไปจนกระทั่งมีลักษณะคล้ายกับสิงโตกำลังนอนหมอบอยู่บนชายหาดแต่กระบวนการกัดกร่อนก็ยังคงดำเนินต่อไปอย่างช้าๆและสม่ำเสมอดังที่ปรากฏอยู่ทางด้านของหินที่หันออกไปยังทะเลซึ่งเว้าแหว่งมากกว่าด้านที่หันเข้าไปยังแผ่นดินนอกจากนั้นที่ด้านนี้ก็ยังมีหินขนาดเล็กที่มียอดแหลมอยู่อีกด้วยโดยในอดีตเรียกหินก้อนนี้ว่าวิกตอเรียเนื่องจากถ้ามองจากด้านข้างแล้วคล้ายกับสมเด็จพระราชินีวิกตอเรียแม้ว่าหินสิงโตจะมีหน้าผาที่สวยและเหมาะแก่การทำกิจกรรมปีนหน้าผาก็ตามแต่ก็เป็นกิจกรรมที่ค่อนข้างอันตรายเนื่องจากมีนักท่องเที่ยวตกลงมาเสียชีวิตหลายคนแล้ว 4. ทุ่งหิน Castle Hill Castle Hill เป็นเนินเขาที่ประกอบไปด้วยหินปูนที่เรียงตัวกันเป็นชั้นอยู่สูงกว่าระดับน้ำทะเลประมาณ700 เมตรราวกับเป็นปราสาทหินเก่าในยุคโบราณโดยสถานที่แห่งนี้อยู่ที่เกาะใต้ระหว่างเมืองสปริงฟิลด์
กับเมืองอาร์เธอร์พาสทุ่งหินคาสเซิลฮิลมีอายุประมาณ 30-40 ล้านปีก่อนโดยอยู่ในยุคโอลิโกซีนในตอนแรกพื้นที่นี้อยู่ใต้ทะเลจึงเกิดการทับถมของหินตะกอนโดยเฉพาะหินปูนแต่ต่อมาเมื่อเกิดการเปลี่ยนแปลงทางธรณีวิทยาอย่างรุนแรงพื้นดินจึงยกตัวสูงขึ้นหินปูนทั้งหลายที่เคยมีอยู่ก็ถูกพัดพาไปจนกระทั่งเหลืออยู่แต่ที่ทุ่งหินคาสเซิลฮิลและมีสภาพคล้ายกับปราสาทโบราณและเสาหินเช่นนี้ 5. กลุ่มหินแพนเค้กกลุ่มหินแพนเค้กตั้งอยู่ที่แนวชายฝั่งด้านตะวันตกของเกาะใต้ใกล้กับหมู่บ้านพูนาไกกิกลุ่มหินนี้เป็นหินปูนเริ่มก่อตัวขึ้นในยุคโอลิโกซีนหรือเมื่อประมาณ30ล้านปีก่อนโดยในตอนแรกเป็นพื้นที่ที่จมอยู่ใต้น้ำทะเลในเขตน้ำอุ่นและตื้นจึงมีสิ่งมีชีวิตมาอาศัยอยู่เป็นจำนวนมากเช่นกุ้งปูเมื่อพวกมันตายแล้วเปลือกของพวกมันก็จมลงสู่พื้นทะเลและผสมเข้ากับทรายและโคลนจนเกิดการทับถมนานหลายล้านปีกลายเป็นตะกอนของแคลเซียมคาร์บอเนตต่อมาเมื่อแผ่นดินใต้ทะเลมีการยกตัวสูงขึ้นน้ำทะเลก็พุ่งเข้าสู่ช่องว่างในแนวตั้งของกลุ่มหินแพนเค้กโดยเฉพาะในช่วงที่น้ำขึ้นทำให้เกิดการกัดกร่อนจนมีสภาพดังเช่นทุกวันนี้ด้วยความที่กลุ่มหินแพนเค้กมีความแปลกและสวยงามจึงมีนักท่องเที่ยวมาเยี่ยมชมเป็นจำนวนมากดังที่ปรากฏว่าเมื่อปี 2017 มีนักท่องเที่ยวมากถึง 450,000 คนที่มาอย่างสถานที่นี้ 6. กลุ่มหินประภาคารกลุ่มหินนี้ตั้งอยู่ที่ริมชายฝั่งของโอทาโกซึ่งอยู่ทางตอนใต้ของเกาะใต้มีลักษณะเป็นแท่งหินแหลมสูงชันที่ล้อมรอบไปด้วยเกาะหินขนาดเล็กหรือที่เรียกกันว่านักเก็ตซึ่งกลุ่มหินนี้เกิดขึ้นจากการกัดเซาะของคลื่นจนกระทั่งหินที่อยู่กลางวงล้อมนั้นมีลักษณะคล้ายกับประภาคารดังเช่นทุกวันนี้นอกจากทิวทัศน์ของกลุ่มหินประภาคารจะสวยงามจนกระทั่งนักท่องเที่ยวจำนวนมากนิยมมาเยือนแล้วบริเวณนี้ก็ยังเป็นแหล่งที่อยู่อาศัยของนกทะเลหลายชนิดเช่นเพนกวินนกแกนเน็ตนกปากช้อนหลวงรวมถึงแมวน้ำขนอีกด้วยดังนั้นทางภาครัฐของนิวซีแลนด์จึงได้จัดให้พื้นที่ของกลุ่มหินประภาคารเป็นเขตอนุรักษ์ทางวิทยาศาสตร์ 7. หลุมในหินนอกจากธรรมชาติจะสร้างสรรค์สิ่งต่างๆขึ้นมาบนโลกแล้วในบางครั้งก็ยังตกแต่งสิ่งเหล่านั้นให้สวยงามจนกระทั่งเป็นเอกลักษณ์ของสถานที่นั้นๆอีกด้วยดังที่ปรากฏอยู่ที่เกาะเพียซี่หรือที่มีชื่อในภาษาเมารีว่าเกาะโมตูโกคาโกอยู่ที่นอกชายฝั่งของแหลมเบรดของ Bay of Islands เกาะเหนือแม้ว่าเกาะโมตูโกคาโกจะดูเหมือนเกาะทั่วๆไปแต่สิ่งที่เป็นเอกลักษณ์โดดเด่นของเกาะแห่งนี้คืออุโมงค์ขนาดใหญ่ที่เรือสำราญขนาดกลางสามารถแล่นผ่านเข้าไปได้ซึ่งมีชื่อเรียกว่า Hole in the Rock Hole in the Rock กว้างประมาณ60ฟุตหรือ18เมตรเกิดขึ้นจากการกัดกร่อนของลมและกระแสน้ำมานานหลายศตวรรษทำให้ปัจจุบันนี้เป็นแหล่งท่องเที่ยวอันสำคัญของนิวซีแลนด์โดยอยู่ในการปกครองของชาวเมารีนอกจากก้อนหินรูปทรงแปลกๆในนิวซีแลนด์แล้วก็ยังมีแหล่งท่องเที่ยวทางธรรมชาติในประเทศนี้อีกหลายแห่งที่รอให้เราไปเยี่ยมชมเพื่อบันทึกเอาไว้เป็นความทรงจำอันสวยงามและประสบการณ์อันสำคัญครั้งหนึ่งในชีวิต